สมเด็จพระราชาธิบด,ดีจิกมีเคเซอร์นำเกลว,วังชุกแห่งพูตานกรุงทิมพูในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันและพระราชนีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษสมสาราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวพูตานมีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองสืบไปประเทศและประชาชนของเราทั้งสองมีสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนมมาย,ยาวนานด้วยความเข้าใจอันดียิ่งต่อกัน หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างมากว่ามิตรภาพดังกล่าวจะเป็นรากฐานอันมั่นคงในการส่งเสริมความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้เพิ่มผูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว